สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องธรรมะเกี่ยวกับความตายนะครับถ้าเรารู้ตัวว่าเราจะตายในเร็วๆเนี้ยเราจะทำยังไงดีนี่เป็นเรื่องน่าคิดนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรียกว่าทุกคนต้องเจอเนาะเมื่อความตายมาถึงเราจะรับมือกับมันยังไงดีมีวิธีไหนที่พอจะช่วยให้เราพ้นอบายได้พ้นทุกข์ได้หรือว่าไปในทางที่เขาเรียกว่าอะไรทางประเสริฐทางของเทพเทวดาอะไรอย่างนั้นนะสำหรับคนที่เขามีศาสนาเนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกว่าตัวช่วยตัวเกาะของเขาอยู่แล้วเช่นบุญความดีคุณธรรมอะไรของเขานะเขาก็จะมีตัวเกาะอย่าลืมว่าไอ้จิตเราเนี่ยมันต้องมีตัวเกาะไม่รู้ว่าต้องเกาะอะไรนะคือมันต้องเกาะคือถ้าไม่เกาะอะไรก็คือนิพพานนะคือมันต้องเกาะอะไรสักอย่างหนึ่งเกาะความดีเกาะโลกเกาะธรรมเกาะอะไรสักอย่างต้องเกาะไว้โดยธรรมชาติของคนที่เขามีธรรมะหรือว่าปฏิบัติธรรมหรือว่าอยู่ในศาสนาของแต่ละศาสนาเขาก็จะมีเขาเรียกว่าตัวเกาะของเขาก็คือพระเจ้าบ้างบุญกุศลบ้างพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเกาะมันไปว่ามันเอาไปวัดกันตอนตายนี่แหละลมหายใจสุดท้ายนี่มันตายปุ๊บคุณต้องไปไหนไปทำอะไรยังไงต่ออะไรเงี้ยนะมันเหมือนเป็นตัวส่วนคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะนับถือตัวเองกูไม่มีศาสนาข้าคือผู้รู้ผู้เก่งกล้าอะไรเงี้ยไอ้พวกเนี้ยมันก็จะมีปัญหาแก่ตอนที่ว่าใกล้ตายเนี่ยมันก็จะไม่มีตัวเกาะที่เป็นทำให้ชื่นใจนะตัวเกาะที่ทำให้ชื่นใจเขาก็จะเกาะอะไรเขาก็จะไปเกาะสมบัติของเขาเกาะความคิดที่เขาว่าข้าละเก่งข้านี่แน่อะไรเขาก็จะไปยึดติดอะไรพวกนั้นก็จะเป็นการยึดติดอะไรเป็นยึดสมบัติบ้างไปยึดครอบครัวบ้างก็กลายเป็นไปติดอยู่ในภูมิพวกนั้นไปอย่างนี้นะซึ่งไอ้เรื่องโลกหลังความตายเนี่ยมันก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้แจ้งเห็นจริงมันเขาเรียกว่ามันไม่มีคนเคยไปถ้ามันไปแล้วมันกลับมาแล้วมันมาบอกมันไปมาได้อย่างเงี้ยมันก็น่าเชื่อว่ามันต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้แต่อันนี้มันเขาเรียกอะไรตายแล้วตายเลยมันไม่มีตายแล้วมาใหม่นะครับกลับมาใหม่ได้อะไรเงี้ยเนาะมีเวอร์ชั่น2อะไรเงี้ยมันไม่มีตายแล้วมันตายเลยพอมันตายแล้วตายเลยเนี่ยมันก็ทำให้เราเรียกว่าอะไรประมาทไม่ได้อะไรเนี่ยเนาะเราเรียกว่าประมาทไม่ได้พลาดแล้วกลับมาอีกไม่ได้แล้วเนี่ยเพราะว่าพอมันเดินผิดไปแล้วมันก็ไปรู้ตัวอีกทีว่าโอ้ตายละมันมีสวรรค์มันมีนรกอันนี้พูดถึงถ้ามันมีนะถ้ามันไม่มีก็คือตายแล้วตายเลยจบไปอย่างเงี้ยก็เป็นแค่ก้อนอนูสสารความคิดอะไรหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างที่เขาว่ากันที่ว่าไอ้พวกที่ว่าตายแล้วศูนย์นะก็คือตายแล้วก็จบทุกอย่างดับหมดไม่เหลืออะไรจิตก็ดับกายก็ดับทุกอย่างเพราะมันดับหมดอย่างเงี้ยมันเขาก็เรียกมันก็ไม่ต้องฝึกอะไรนะไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะอย่างเวลาตายมันก็หมดทุกอย่างความดีความชั่วอะไรมันก็ไม่ต้องมีก็ได้ไม่มีก็ได้ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้อย่างนั้นนะเพราะว่ามันไม่มีผลอะไรต่อชีวิตในอีกช่วงต่อไปจากการอยู่เป็นคนนี้เนาะช่วงต่อไปมันเป็นช่วงของจิตวิญญาณ
อย่างเงี้ยอันนี้ถ้าพูดถึงในหลักของคนที่เขาว่าไม่เชื่อว่ามีโลกหลังความตายอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งถามผมก็ถามว่ามีไหมโลกหลังความตายเนาะอืมมันเป็นฝันนะมันพูดได้ไหมนะว่ามันจับต้องไม่ได้เพราะมันไปไม่ได้อะก็เอาอนุบาลความฝันให้ฟังว่าไอ้หลายๆครั้งที่ไปเห็นไปเจอ อืมันก็มีอยู่เนาะมันก็มีอยู่ของมันอย่างนั้นแต่เราก็ไม่รู้มันที่ไหนยังไงไปยังไงอยู่ตรงไหนอะไรเนี่ยไม่รู้หรอกแต่มันก็จะรู้เฉพาะว่าเอ้ยเราไปเรื่องนี้เราไปเพราะเหตุนี้อืมไปสมมุติว่าเราไปเอ่ออะไรดีอะมันมีครั้งหนึ่งว่าฝันนี่แหละเอาเป็นอันนี้ถือว่าเป็นเล่าให้ฟังเป็นนิทานขำๆแล้วกันเราให้ฟังให้มันสนุกนะอย่าไปเพิ่งเชื่ออะไรเยอะนะฟังเป็นประกอบการบรรยายไปเรื่อยๆเล่นๆก็แล้วกันว่ามันมีครั้งหนึ่งมันเริ่มต้นก่อนที่ผมจะมาพวกปฏิบัติธรรมอะไรพวกนี้นะเริ่มต้นเลยคือมันอยู่คืนหนึ่งนอนแล้วก็ฝันว่าไปยืนอยู่ที่หนึ่งมันเป็นทางมันไม่เป็นทางหรอกมันเป็นที่มืดมันสว่างแค่ตัวเราแต่ว่าเรายืนอยู่ตรงเอาอย่างงี้เนาะเราคิดภาพตามแล้วกันเรายืนณจุดหนึ่งมันมืดหมดแหละแต่ว่ามันสว่างตรงที่ใกล้ๆเราเนี่ยแหละประมาณ4-5 เมตรมองเห็นอยู่อะไรเงี้ยประมาณนี้นะแต่มันก็ไม่ได้เห็นอย่างอื่นนะมันก็เห็นเป็นความมืดนี่แหละยืนอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งก็มีพระมีเนนของผมที่ยืนนะเป็นขบวนมันเหมือนเป็นถนนเนาะเราคิดว่ามันเหมือนเป็นถนนเนาะเขาก็บางรูปก็เดินลอยมาเดินแบบลอยลอยผ่านเขามาสักเรียงต่อแถวกันมานะมีเนนด้วยเนนนั่งสมาธิลอยอันนี้ก็มีเนนนั่งสมาธิแล้วก็ลอยผ่านไปแล้วก็มันจะเหมือนพอเราผ่านหน้าเราไปนิดนึงแล้วมันก็จะเหมือนเขาขึ้นเนินอะไรสักอย่างนี่แหละมันเหมือนว่าลอยขึ้นสูงแล้วก็วุบลงไปอย่างเงี้ยมันลอยขึ้นสูงแล้วก็วุบลงลอยขึ้นสูงแล้วก็วุบลงอย่างเงี้ยเนาะคือไอ้ตอนนั้นเราก็ไม่รู้หรอกมันคืออะไรเนาะเราก็ยืนตรงนั้นพระทั้งนั้นที่ลอยผ่านเราไปนะมีทั้งพระมีทั้งเนนแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระเนาะลอยบางองค์ก็ถือบางรูปก็ถือตาลปัดแล้วก็ลอยไปอย่างเนนบางก็นั่งสมาธิลอยไปอย่างเงี้ยลอยแล้วก็พอผ่านหน้าเราไปนิดนึงมันก็จะเหมือนจะขึ้นเนินลอยขึ้นสูงปุ๊บแล้วก็ลงวุบหายไปขึ้นสูงวุบลงวุบหายไปอะไรเงี้ยเนาะเราก็อะไรวะอย่างเงี้ยนะเราก็ยืนตรงนั้นมันไปไหนกันวะอย่างเงี้ยนะในความคิดตอนนั้นนะเราก็ไม่รู้จักไม่รู้เรื่องหรอกพอเราแล้วว่าไปไหนกันอย่างเงี้ยพอมันสิ้นขบวนใช่ไหมเราก็ว่าจะไปดูจะไปมั่งก็พอคิดว่าจะไปมันก็เหมือนเราก้าวข้ามวืบขึ้นไอเนินตรงนั้นไอเนินตรงที่ว่าลอยข้ามไปเนินตรงนั้นมันพอมันวืบเนี่ยมันก็เหมือนเราก้าวข้ามวืบไปพอก้าวข้ามปุ๊บไปเจอพระองค์หนึ่งตัวใหญ่ๆอ้วนๆใหญ่ๆเลยแหละใหญ่ๆเลยแบบเป็นมันก็เขาเรียกว่ารูปร่างใหญ่นะหนาปึกเลยแล้วก็ผลักเราออกมาบอกว่ายังไม่ถึงเวลาปึ้งแล้วก็ถอยกระเด็นออกมาแล้วก็ตกใจตื่นปุ๊บเงินมาประตูบ้านนี่แบบปะทะกันบ้างตั้มเสียงดังเลยนะแบบประตูห้องอะไม่รู้เกิดจากอะไรเราก็ไม่รู้หรอกตอนนั้นเราก็ไม่ได้รู้แล้วก็มานอนคิดนั่งนอนคิดนะเพราะว่ามันตื่นแล้วนี่นอนคิดอะไรวะอย่างนี้นะตอนนั้นเราก็ไม่รู้หรอกพอผ่านมานานถึงมันคงเป็นเขาเรียกว่า
ทางไปนรกไปสวรรค์อะไรสักอย่างเราก็ไม่รู้หรอกมันคืออะไร แต่ที่ผมไปยืนตรงนั้นมันเป็นพระทั้งนั้นอะเอาง่ายๆเนาะเป็นพระ แต่ผมนะเป็นตอนนั้น10 กว่าเลยยังไม่รู้เรื่องไม่รู้จักพระจักเพออะไรเยอะหรอกคือเป็นไม่ได้อยู่สายธรรมะอะไรเนาะเป็นเด็กธรรมดาทั่วไปแต่ที่ว่า ชาวบ้านเลยแหละมันไม่ได้รู้เรื่องหรอกเรื่องพระเรื่องเจ้าอะไรพวกนี้นะเราก็ไปเราก็มาคิดได้อ๋อมันคงเป็นเป็นน่าจะเป็นประตูอะไรสักอย่างประตูนรกประตูสวรรค์อะไรสักอย่างนะคือไม่รู้ตอนนั้นนะแต่เขาบอกว่ายังไม่ถึงเวลานะพักเราออกมา ก็เลยมาเริ่ม ตอนนั้นโมโหไงโดนผลักตอนนั้นอารมณ์โมโหใครว่าผลักกูผลักอกเงี้ยเนาะโมโหแล้วนะก็เลยว่าเอาวะหาวิธีถอดจิตตอนนั้นใหม่ๆหาวิธีถอดจิตว่าเราจะไปตรงนั้นอะไปหาวิธีแก้แค้นอะไรโดนผลักอกตอนนั้นโมโหงั้นประมาณนั้นแหละเนาะก็ทำไปเรื่อยแหละก็ไม่รู้มันต้องทำอะไรยังไงเนาะคือไม่ได้มีใครมาบอกมาสอนเรา แล้วก็ทำแบบบ้าๆมั่วๆไปอ่ะคือเขาบอกว่าต้องนั่งสมาธิมันเคยเห็นว่านั่งสมาธิไปก็นั่งไปนั่งมั่วๆไปนั่นแหละไม่รู้นั่งเราก็ว่าถ้าถอดจิตมันความคิดตอนนั้นนะถ้าถอดจิตก็คือตายใช่ไหมเราก็นั่งกั้นลมหายใจเอาตายอ่ะจิตก็จะได้ออกอย่างเงี้ยเนาะแต่ความคิดตอนนั้นนะนั่งไปก็นั่งกั้นลมมันก็ พอมันถึงจุดหนึ่งร่างกายมันก็จะฮึบสูดลมหายใจเข้ามาเอาใหม่ปึ๊บกลับมาอีกก็เอาใหม่อีกทำไปอย่างนั้นแหละไปเรื่อยๆทำไปจนได้สักสักไม่กี่วันนี่แหละทำไปอย่างเงี้ยได้สัก2-3 วันนี่แหละแล้วก็มันมีเสียงขึ้นมาเสียงมาบอกว่าทำผิดวิธีแค่นี้แหละคือตอนนั้นพอได้ยินเสียงนี้ปุ๊บไม่รู้ว่าเป็นเสียงจากอะไรนะจากจิตสอนจิตหรือว่าเป็นเสียงจากอะไรก็ไม่รู้นะแต่เขาบอกว่าทำผิดวิธีแล้วก็ตอนนั้นมันเหมือนคนมีปัญญามันก็กระจ่างมันเหมือนว่าเราก็รู้ตัวเลยเราเลิกเลยพอบอกว่าไม่ใช่กูเลิกเลยบอกไม่ใช่ก็ไม่ทำเลยเพราะว่าเออ เขาบอกมามันเหมือนจิตตื่นอ่ะเราพูดไงล่ะมันไม่ใช่ว่าเราอวดเก่งนะมันเหมือนจิตมันตื่นแล้วมันฟังแค่ประโยคเดียวเราก็เข้าใจแล้วเงี้ยนะพอปุ๊บนี่เราก็อ๋อก็เลิกเลยคือไม่เถียงไม่โต้อะไรทุกอย่างเลิกเลยปุ๊บทีนี้ก็มาเริ่มหาวิธีเขาเรียกอะไรถอดจิตก็ไปนั่งทีนี้เริ่มหาตำราละเริ่มเป็น วิชาการเข้ามานี่คนนั้นสอนถอดจิตต้องทำอย่างนั้นคนนี้สอนถอดจิตทำอย่างนี้ก็ทำไปทำมาหลังๆมาเริ่มเป็นธรรมะมันไม่ได้ไปมุ่งไปถอดจิตอะไรแล้วกลายเป็นหนังสือธรรมะเป็นหนังสืออะไรเราก็มากลายเป็นสายธรรมะไปซะอย่างนั้นอันนี้คือจุดเริ่มต้นของผมนะคือเริ่มมาแบบมั่วๆซั่วๆเข้ามาแล้วก็มาจบที่สายธรรมะซะอย่างนั้นสุดท้ายถอดจิตได้ไหมก็ไม่ได้สรุปพระองค์นั้นเป็นใครก็เคยถามพวกผู้ที่เขามีจิตสัมผัสมีญาณพวกนี้นะพวกมีตาทิพย์หูทิพย์อะไรพวกทิพย์ทั้งหลายเนี่ยก็เคยถามเขานะเขาก็บอกเป็นเจ้าที่เป็นอะไรสักอย่างเราก็เจ้าที่ก็เจ้าที่ก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่ามันผ่านมาสักพักแล้วมันไม่ได้โมโหเหมือนเดิมแล้วมันก็แล้วแต่ไงก็ได้อย่างนี้เนาะก็เจ้าที่ก็เจ้าที่เขาว่านะอันนี้เราก็เหมือนสูตรเดิมเขาว่าเราฟังไปเรื่อยๆไม่ได้ถือสาเลยเขาเลือกเรามั่งคือเรื่องความตายนี่นะมันสำคัญไหมนะความตายกับไม่รู้ว่าคนอื่นเขาคิดยังไงนะคือถ้าพระพุทธเจ้าท่านสอน
เป็นว่านึกถึงความตายเป็นอารมณ์ทุกขณะจิตอย่างเงี้ยเนาะพิจารณาว่ายังไงเราก็ต้องตายเพื่อไม่ให้ประมาทในการใช้ชีวิตเดี๋ยวลืมเมื่อกี้พูดถึงคนที่เขาไม่มีศาสนาหรือบอกที่เขานับถือตัวเองอะไรเงี้ยเนาะคือพอสุดท้ายปุ๊บเราก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้โลกหลังความตายจริงๆมันมีไหมอย่างนี้นะคืออันนี้พูดกลางๆนะถ้าถามผมก็บอกว่ามีแหละเพราะเราเคยเห็นเคยสัมผัสอะไรบางอย่างได้อยู่อย่างนี้นะแต่ว่าเอาเราพูดกลางๆไว้ก่อนว่าเพราะมันไม่เห็นจริงเอาต้องเอาจริงเขาว่าก็พูดกลางๆว่าสำหรับคนที่เขานับถือตัวเองอย่างเงี้ยพวกที่ไม่มีศาสนาอะไรพวกนี้นะก็คือสุดท้ายคุณก็ต้องไปลุ้นเอาลุ้นเอาตอนจบไม่รู้มันจะหักมุมหรือมันจะไปไปตามที่เขาคิดหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดมันหักมุมมาแบบเกิดตายปุ๊บมีนรกมีสวรรค์เฮ้ยอย่างเงี้ยแล้วชีวิตก็ไม่ได้เคยทำความดีความอะไรสักอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเกิดมาชาตินี้ซวยละมึงไงนะถูกไหมซวยละมึงเพราะว่าที่คิดมามันไม่ใช่เกิดไปเจอของจริงเกิดมันมีนะถ้ามันมีนี่เรียกว่าซวยมากถูกไหมแต่ถ้ามันไม่มีนี่เสมอตัวถ้าไม่มีนี่คือทุกคนมันเท่าเทียมคือคุณมีศาสนาคุณก็ไม่เกิดอะไรขึ้นคุณไม่มีศาสนาคุณก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะมันตายแล้วศูนย์ตายแล้วก็หมดไปตายแล้วก็หมดไปอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันเกิดมันไม่ใช่อย่างที่พวกคุณคิดกันล่ะถ้าเกิดมันบอกว่ามันมีอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันบอกว่ามันไปพอตายปุ๊บออกปั๊บไปเจอยมทูตยมบาลอะไรเงี้ยแล้วจะทำไงต่อล่ะศาสนาก็ไม่มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอะไรก็ไม่มีกูนับถือตัวเองครับอย่างเงี้ยบีบอกยมบาลผมนับถือตัวเองครับผมคือพระเจ้าในสำหรับตัวผมสร้างเงินมาได้10,000,000,000ครับผมสร้างธุรกิจสร้างอะไรขึ้นมาเป็นหมื่นแสนล้านผมนับถือตัวเองครับคือไปพูดอย่างนี้กับถ้าว่าพูดกับอะไรนะพญายมท่านก็บอกก็ดีนะแล้วเอามาด้วยไหมอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นผมถามนะผมก็ถามว่าเอามาด้วยไหมอย่างเงี้ยนะเอามาด้วยก็ผ่านได้ถ้าไม่เอามาก็ไปสักขุมลงไปนอนพักสักขุมนะพักผ่อนคือบางทีเขาก็ไปคนเราเนี่ยมันก็แปลกนะคือพอมันสำเร็จเยอะๆนี่มันก็ลืมตัวหลงตัวคือมันลืมตัวในความสำเร็จหลงตัวในความสำเร็จที่มันฉาบทาเข้ามาบังตาเราว่าความจริงมันคืออะไรเงี้ยเขาก็มองไม่เห็นไงมันกลายเป็นมองไม่เห็นว่าความจริงคืออะไรกลายเป็นมองเห็นแต่ทุกอย่างคือสมบัติทุกอย่างคือความสามารถจะมาทางตรงหรือว่าไปคดโกงก็มาด้วยความสามารถอันนี้เราก็ไม่แต่พอไปเห็นแก่เงินเห็นแก่ทรัพย์เห็นแก่อะไรพอตายปุ๊บติดสักบาทไปก็ไม่มีเสื้อผ้าก็ยังไม่มีถูกไหมเสื้อตัวละ10,000นี้ใส่ไปนรกได้ไหมล่ะก็ไม่ได้อันนี้พูดแบบเขาเรียกอะไรพูดแบบกลางๆนะถ้ามีอันนี้คือถ้ามีนี่มึงซวยหนักเลยนะไม่รู้ว่าต้องไปอยู่คุ้มไหนเพราะว่าตอนเป็นคนเนี่ยไม่รู้ว่าเราทำอะไรไปบ้างความดีความเลวเนาะคือตามหลักศาสนาพุทธเขาบอกว่าคุณจะอยู่ในนรก
หรือว่าขึ้นไปสวรรค์เนี่ยคุณเขาไม่เขาตั๋วของเขาคือความดีกับความเลวนะบุญกับบาปมี2อย่างอ่าดอลลาร์เขาไม่นับ เงินปอนด์เงินยูโรเขาไม่นับเขานับแต่ว่าบุญกับบาปเนี่ยคุณมีล้านเงินล้านบาทได้ไปผมมาซื้อสวรรค์อยู่อย่างเงี้ยได้ไหม มันก็น่าจะได้นะ ถ้ามันได้อะ ถ้ามันได้นี่โอ้โหคนรวยนี่บอกเลยว่าสบายสร้างวิมานอยู่ ผมจะอยู่ชั้น7ผมจะอยู่ชั้น6ผมจะอยู่ดุสิตผมจะอยู่สบายเลยเนียน คือโลกเรามันความสำเร็จพาให้คนหลงเอาง่ายๆดีกว่าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันคนเรามันวิวัฒนาการเขาเรียกว่าใช้วิทยาศาสตร์มันพัฒนาปุ๊บเมื่อก่อนคนกว่าจะสื่อสารกันได้ต้องฝึกจิตฝึกสมาธิกว่าจะใช้จิตสื่อถึงกันอยู่คนละซีกคนละประเทศคนละจังหวัดเนี่ยเขาใช้จิตสื่อหากันเอาสมัยก่อนที่สมัยพระเกจิพระอะไรต่างๆเขาใช้จิตสื่อหากันแต่เดี๋ยวนี้โทรเลยคลิกเดียวถึงข้ามโลกข้ามทวีปมันเก่งกว่าอีกนะเดี๋ยวนี้คนมันเลยหลงมันเลยทำให้หลงในความสำเร็จอันนี้คือไอ้ฉากบังตาข้อที่ว่าเกิดเป็นลัทธิพวกที่ว่าลัทธิไม่นับถืออะไรคุณนับถือตัวเองอะไรเงี้ยนะมันก็จะมีเยอะแถวพวกสิงคโปร์อะไรเงี้ยพวกที่อยู่ประเทศเขาเจริญก็ไม่นับถือใครก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเองอะไรเงี้ยนะซึ่งมันก็ถูกไหมมันก็ถูกนับถือตัวเองก็ไม่ผิดมันไม่ผิดหรอกแต่ถ้าคุณไม่ทำความดีมันมีปัญหาตอนปลายแค่นั้นเองคือถ้าคุณนับถือตัวเองทำความดีเพราะว่าเราอยากทำนี่อันนี้ก็ถามว่าจะรอดไหมมันก็รอดเพราะว่ามันใบตัวเดียวกันตัวใบเดียวกันคือบุญกับบาปถ้าใช้บุญคุณก็ผ่านได้ถ้าใช้บาปคุณก็ไปตามทางของมันอย่างเงี้ยซึ่งมันถูกหล่อหลอมให้หลงไปแล้วสมัยนี้ยุคนี้คนมันมองเห็นเลยความสำเร็จมันเห็นกันเยอะไงมันเหมือนมันเป็นสังคมสมมติยุคสมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนคนเราก็จะฝึกพวกวิชาต่างๆอย่างนี้นะแต่สมัยนี้คนเขาไม่ได้ฝึกวิชาเขาก็ฝึกการเรียนแล้วก็ไปสร้างนั่นสร้างนี่สร้างรถยนต์สร้างเครื่องบินเพื่อตอบสนองความต้องการเดียวกันคือการมีอิทธิฤทธิ์การมีฤทธิ์เนี่ยนะสมัยก่อนเขาอยากเหาะเขาก็ต้องฝึกฤทธิ์ฝึกอะไรพวกนี้แต่สมัยปัจจุบันอยากเหาะคุณก็ไปฝึกขับเครื่องบินไปฝึกสร้างเครื่องบินอะไรพวกวิศวกรรมอะไรเนาะมันก็จะต่างกันนิดนึงแต่จุดหมายเดียวกันคือความอยากให้มันได้อย่างนั้นนะพอมันได้สำเร็จบ่อยๆสำเร็จเยอะๆเข้าเห็นคนสำเร็จเห็นทางเดินมันไปอย่างนี้คนมันก็เลยหลงเดินไปทางเดียวกันหมดตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าข้าคือผู้ยิ่งใหญ่ไปซะงั้นนะข้านับถือตัวเองเนี่ยฟังดูมันก็ดีมันก็ได้แต่มันก็แปลกๆตัวเราคือมันจะไม่รู้ตัวเองได้ไงถูกไหมล่ะถ้าเราเก่งขนาดนั้นเราดีขนาดนั้นคุณก็อย่าเจ็บอย่าป่วยสิคุณก็อย่ามีความเครียดความโกรธไอ้พวกเก่งๆดีๆทั้งหลายที่มันบอกอวดดีอวดเก่งว่ากูนับถือตัวเองเนี่ยส่วนมากก็ป่วยทั้งนั้นโรคเครียด
ไมเกรนมีแต่โรคภัยไข้เจ็บทั้งนั้น เพราะว่าปัญญาไม่ได้เกิดทางธรรมอะไรธรรมก็คือธรรมชาติปัญญามันไม่ได้เกิดทางธรรมชาตินะมันเกิดเป็นทางสะสมหมักหมมในโลกอ่ะกูต้องสร้างอันนั้นต้องทำไอ้นี่โอ้สุดยอดเลยพอทำได้ปุ๊บก็หลงละเลงในความสำเร็จที่ได้มาพอถึงจุดสุดท้ายมาวัดใจแล้วทีนี้วัดดวงอย่างเดียวเลยมีกับไม่มีหัวก้อยถ้าไม่มีโลกวิญญาณรอดถ้ามีนี่ก็หมื่นล้านแสนล้านที่สร้างมาก็หมดไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเลยลงไปนอนในกระทะเล่นดังเป็นกี่ร้อยกี่พันปีเราก็ไม่รู้อันนี้พูดตามหลักศาสนานะแต่ว่าถ้ามันไม่มีมันก็จบแค่นั้นแหละอย่างที่ผมมาพูดเรื่องความตายถ้าคุณรู้ว่าคุณจะตายในปัจจุบันขณะเร็วๆเนี้ยอย่างเงี้ยพอดีมันมีน้องเขามาถามมันนะว่าถ้ารู้ตัวว่าจะตายนี่เราจะทำยังไงดีผมก็บอกให้ทำใจมันทำอะไรไม่ได้มันทำใจได้อย่างเดียวเขาบอกโอ้ทำใจอะไรทำใจขอคำอธิบายละเอียดหน่อยอะไรเงี้ยก็อธิบายไปแล้วแต่ของเราก็จะพูดในเรื่องของศาสนาเรื่องการเขาเรียกอะไรดีเอาเป็นวิชาหนีนรกไว้ก่อนแล้วกันเอาอย่างนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นไม้ตายดีกว่าไม่ใช่ไม้ตายสิเป็นไพ่ใบสุดท้ายเอาแบบทำอะไรไม่ได้แล้วนะสมมุติว่าเร็วๆนี้แหละเอาเร็วๆนี้ไม่รู้วันไหนไม่กี่วันเนี่ยสมมุติว่าหมอบอกว่าคุณจะตายภายใน3 วันจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยเนาะมันก็มีวิธีไม่ใช่ว่าไม่มีพระท่านไม่ได้โหดร้ายใจร้ายท่านก็มีวิธีสอนวิธีทำเพียงแต่เราจะทำได้ไหมเพราะว่าท่านบอกว่าให้ฝึกมีอารมณ์ของเขาเรียกอะไรรู้อารมณ์ความตายทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะรู้ว่าเราต้องตายเพื่อไม่ให้ตัวเราหลงเพราะว่าไม่ใช่ว่าพูดแล้วมันจะทำได้ง่ายๆเนาะเพราะว่าถึงเวลาจริงๆความบีบเค้นของทุกข์ที่มันเข้ามาหาเราสมมุติว่าคนจะตายคุณไม่รู้หรอกคุณจะตายแบบไหนคุณจะนอนตายหลับตายหรือว่าคุณจะทุรนทุรายตายเราไม่รู้ที่สำคัญคือมันไม่รู้เพราะวิธีมันมีแต่ว่ามันก็ถือว่าตามบุญตามกรรมแล้วกันก็บอกไว้ก่อนว่าถ้าคุณรู้ตัวคุณก็ฝึกของคุณไปเนี่ยฝึกง่ายๆเลยฝึกวิชาหนีตายนะเขาไม่ใช่หนีตายเขาเรียกว่าหนีนรกตายแน่นอนมันไม่มีหรอกไม่ตายคือเอาเป็นว่าวิธีหนีนรกแล้วกันนะคือทำอย่างนี้ครับคือเราต้อง